สำหรับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการฝึกงานบูลีนแบบคอมเพล็กซ์หรือว่าเป็นบูลีนที่มีความซับซ้อนมากกว่าปกตินะครับซึ่งจะมีการรวมวัตถุหลายๆชิ้นเข้าด้วยกันนะครับแล้วเราก็จะมาทำการ Clean up นะครับหรือว่าการแก้ไข Topology เพื่อให้สามารถใช้งานได้กับ Sub-D Modifier นะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับว่ามันจะมีหลักการและพื้นฐานอย่างไรบ้างนะครับ พื้นฐานแรกที่สำคัญที่สุดนะครับเวลาเราทำงานกับ Boolean Workflow นะครับผมจะนำนะครับทรงกระบอกขึ้นมา1ชิ้นแล้วก็จำนวน Vertice นะครับเราพยายามลดให้เหลือสัก24ไม่ต้องมากนะครับเพราะเราวางแผนที่จะนำวัตถุของ Boolean เนี่ยไปใช้งานกับ Sub-D Modifier ฉะนั้นมันไม่จำเป็นต้องเพิ่มจำนวน Vertice เพื่อให้การ Clean up มันยากมากขึ้นนะครับอันดับต่อมาผมก็จะ Shift D ก๊อปวัตถุนี้นะครับแล้วก็หมุนนะครับในแกน Y 90องศาสิ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนดูนะครับอันดับแรกนะครับเวลาเรานำวัตถุ2ชิ้น3ชิ้นหรือว่าไม่ว่าจะกี่ชิ้นก็ตามนะครับมานะครับวางซ้อนกันนะครับเพื่อรวมวัตถุหรือทำการตัดนะครับจุดนะครับจุดตัดระหว่างกันนะครับดูดีๆนะครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ถ้าเป็นในกรณีนี้จุดตัดนะครับถือว่า perfect นะครับผมจะรวมให้ดูนะครับใช้คำสั่ง union นะครับแล้วก็ apply modifier ไปเวลาเรา clean up นะครับแทบจะไม่จำเป็นต้องทำอะไรเพิ่มขึ้นเลยนะครับจะเห็นได้ว่ามันรวมวัตถุเข้าได้ดีมากๆเพียงแค่เราเพิ่มนะครับsupport edge ลงไปนะครับแค่นี้ก็ได้งานบูลีนที่รวมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็สามารถเพิ่มนะครับกระจาย edge ให้มีระยะห่างที่เท่ากันอย่างที่ผมเคยสอนไปนะครับแบบนี้อันนี้คือในอุดมคตินะครับที่เราอยากจะทำ topology clean up แต่นะครับความเป็นจริงแล้วนะครับผมจะสาธิตให้ดูความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้ตรงแบบนี้ทุกงานหรือว่าทุกชิ้นเสมอไปบางงานจะออกมาเป็นรูปแบบนี้นะครับผมชิปดีหมุนเหมือนเดิมนะครับ90องศาบางงานจะเป็นแบบนี้นะครับวัตถุมีการเหลื่อมกันนะครับฉะนั้นจำนวนนะครับvertice ระหว่าง2วัตถุเราควรที่จะทำให้มันแมทชิ่งกันในความหมายของคำว่าแมทชิ่งนะครับไม่ได้หมายความว่าทั้ง2ตัวต้องมี vertice ที่เท่ากันวัตถุหนึ่งอาจจะมี vertice ที่24อีกวัตถุหนึ่งอาจจะเหลือเพียงแค่16นะครับเพื่อให้มันนะครับเวลาเราวางนะครับมันสามารถแมทชิ่งตัวจุดตัดตรงนี้นะครับได้ดียิ่งขึ้นนะครับเราพยายามนะครับหาวางจุดตัดนะครับเราลองนะครับผมจะลองลดให้เหลือสัก16นะครับแล้วก็หมุนเหมือนเดิมนะครับแล้วผมก็ขยับหน่อยนะครับเรามาดูโอเคตรงนี้นะครับก็ยังถือว่าไม่แมทชิ่งกันเท่าไหร่จาก16เนี่ยผมก็ต้องลองเปลี่ยนเป็น18ดูแล้วก็อีกทีหนึ่งจะเห็นว่าระยะห่างนะครับ
ระหว่างตรงช่องเนี่ยมันใกล้เคียงกันมากขึ้นแล้ว18ไม่ได้ผมลองเป็นสัก20ขั้นตอนนี้จะกินเวลาอยู่บ้างนะครับแต่ว่ามันช่วยให้การคลีนอัพของเรารวดเร็วมากยิ่งขึ้นโอเคจะเห็นได้ว่ามันเริ่มใกล้เคียงกันแล้วเห็นไหมครับเพิ่มเป็น22นะครับทำซ้ำๆไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้โอเคสมมุติผมพอใจที่ประมาณนี้แล้วขั้นตอนต่อมาคือการคลีนอัพนะครับการคลีนอัพผมรวมวัตถุเข้าไปรวมไปเลยแล้วก็ apply modifier ไปนะครับโอเคการคลีนอัพหลักการนะครับเวลาเราคลีนอัพวัตถุที่มีความโค้งนะครับเราควรที่จะลองรวมนะครับตรงนี้พยายามรักษานะครับความโค้งเดิมหมายถึงว่าตัวนี้เนี่ยตัว edge มันไม่ควรที่จะไปรวมกับในส่วนที่ไกลเพราะเราจะสังเกตเห็นว่าตัวความโค้งเนี่ยมันเสียไปนะครับผมกดชิป1นะครับมันจะมารวมตรงกลางนะครับแต่ถ้าใครไม่มีMachine Tools นะครับก็เป็น M Merge at Center นะครับมันจะมารวมตรงกลางก็คือพยายามเฉลี่ยนะครับให้จุด vertex เนี่ยมันมีนะครับเนี่ยมีอาการเนี่ยเบี่ยงน้อยที่สุดโอเคเสร็จแล้วนะครับเราก็มาดูว่าเราต้องคลีนอะไรเพิ่มเติมอีกนะครับเวลาผมเพิ่ม loop cut นะครับเพื่อที่จะต่อนะครับผมจะเปลี่ยนมาเป็นsnapping ที่ vertex นะครับกด Ctrl ค้างเลือกตรงนี้มันก็จะมา snap ตรงนี้นะครับ โอเคทำแบบนี้ไปก่อนแต่สังเกตดีๆนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมอ่ะควรต้องเปิดระยะขึ้นมาอย่างนี้นะครับโอเคตามนี้แล้วก็เลื่อนมานะครับหลักการก็คือต่อให้ได้เป็นควอตนะครับถ้าใครมีแอดออนนะครับ Nsoft นะครับก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้นเพราะว่ามันจะมีฟังก์ชันนี่นะครับที่เรียกว่า Analyze นะครับกดเปิดก็จะเห็นเลยว่าตรงไหนเนี่ยมันเป็นอ่าคอร์สเป็น N กรนะครับหรือเป็นไตรถ้าเป็นไตรก็จะเป็นสามเหลี่ยมนะครับคีนอัพเวลาเราคีนไปแล้วเนี่ยส่วนที่มันเป็นควอร์สไปแล้วมันก็จะหายเป็นสีแดงนะครับอันเนี้ยง่ายๆ อีกเรื่องหนึ่งเวลาเรากริดฟิลนะครับพยายามให้อยู่ที่ World Origin นะครับเรียงเวลาเราใช้คำสั่ง Symatite เนี่ยมันก็จะอ่าเรียงได้สวยขึ้นนะครับแล้วก็ทำการเฉลี่ยนะครับให้ช่องว่างนะครับช่องว่างเนี่ยในอุดมคตินะครับพยายามให้มันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราทำงานนะครับมันก็ไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบเพอร์เฟกต์ เราพยายามแบบกระจายให้ระยะห่างมันเท่ากันเฉยๆนะครับเนี่ยเราก็จะได้นะครับงานที่ออกมาเสร็จแล้วเราก็ต้องระบุว่าขอบตรงไหนเนี่ยอยากให้มันมีความคมนะครับเราก็ต้องเพิ่ม support edge นะครับวิธีการเพิ่มก็แค่bevel นะครับ Ctrl B ถ้าใครไม่มี Nsoft นะครับแต่ถ้าผมมี Nsoft เนี่ยผมตั้งคีย์ลัดไว้ที่ Shift นะครับแล้วก็ลากได้เลยนะครับมันก็จะเซตให้อัตโนมัตินะครับ
ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับมันก็มีอยู่อ่า2วิธีแรกก็คือผมก็เลือก Age Loop ตรงนี้ได้เลยแล้วก็Bevel ไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นขอบที่คมขึ้นเราลองใส่ Sub D Modifier โดยกด Ctrl 2นะครับแล้วเราก็ดูว่ามันมีอาการpinching อะไรไหมนะครับตรงเนี้ยจะมีความหนาแน่นมันสูงนะครับให้เราขยับมันขึ้นมาสักเล็กน้อยนะครับตรงขอบตัวนี้ก็จะดีขึ้นอันเนี้ยคือการแก้ไขนะครับบูลีนนะครับเพื่อให้ใช้งานกับ Sub-D Modifier หลักการเนี่ยมันจะมีอยู่เพียงเท่านี้จริงๆเพียงแต่ว่าเมื่อเรารวมวัตถุไปสัก5ชิ้นถึง10ชิ้นเนี่ยแล้วเรายูเนียนมันทีเดียวเนี่ยเราต้องค่อยๆปรับก่อนนะครับปรับณจุดตัดจำเอาไว้นะครับข้อแรกณจุดตัดสำคัญที่สุดถ้าเราวางจุดตัดไว้ดีแล้วเนี่ยเราคลีนอัปง่ายมากเราไม่จำเป็นต้องมานั่งพะวงว่าต้องเพิ่ม Edge ตรงไหนอีกไหมนะครับเพื่อให้มันรองรับกับจุดตัดที่มันหายไปนะครับอันเนี้ยมันเป็นข้อนะครับเขาเรียกว่ามันเป็นเคล็ดลับที่แบบว่ามือใหม่ที่เพิ่งเริ่มศึกษานะครับเกี่ยวกับ Boolean แล้วก็ Topology เนี่ยมองข้ามกันไปมากที่สุดนะครับผมแรกๆก็เหมือนกันนะครับเวลาผมแก้ไขงาน Boolean เนี่ยผมมักจะไม่ค่อยคำนึงถึงณจุดตัดสักเท่าไรแล้วก็มันก็จะทำให้ผมเนี่ยแก้งานได้ลำบากมากขึ้นนะครับแต่ว่าหลังจากที่ผมเนี่ยเรียนรู้เรื่องพวกนี้แล้วเนี่ย Workflow เนี่ยทุกอย่างมันไหลลื่นได้ดีขึ้นนะครับเมื่อเราทราบอย่างนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปชมวิดีโอ Timeslap กันดูนะครับว่าผมมีกระบวนการแก้ไข Boolean ยังไงนะครับ